การรักษาศีลคือการทำบุญระดับกลางสวัสดีครับท่านผู้สนใจในธรรมทุกท่านวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการรักษาศีลคือการทำบุญระดับกลางศีลเป็นสิ่งที่สำคัญในพระพุทธศาสนาและเป็นขั้นตอนกลางระหว่างการให้ทานกับการภาวนาการเข้าใจศีลให้ถูกต้องจะช่วยให้ชีวิตเราอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุขและยังเป็นพื้นฐานไปสู่การเจริญภาวนาในขั้นสูงต่อไป 1. ศีลคืออะไรศีลหมายถึงการสำรวมกายวาจาไม่ให้ไปเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นในทางปฏิบัติของชาวบ้านทั่วไปก็คือศีล 5 เช่นไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่ดื่มสุราเมรัยทั้งหมดนี้คือการควบคุมกายวาจาให้อยู่ในกรอบที่ปลอดภัยไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นและไม่สร้างบาปเวรให้ตนเอง 2. จุดมุ่งหมายที่แท้จริงของศีลจุดมุ่งหมายของการรักษาศีลไม่ใช่แค่เพื่อเป็นกฎหรือเพื่อให้ดูดีในสายตาคนอื่นแต่แท้จริงแล้วศีลเป็นการขัดเกลากิเลสสองตัวหลักคือโลภะความโลภอยากได้อยากมีอยากเป็นโทสะความโกรธความอาฆาตความพยาบาทเช่นถ้าเรารักษาศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ก็เท่ากับเรากำลังฝึกขัดเกลาโลภะไม่ปล่อยให้ความโลภอยากเกินเหตุพาเราไปผิดทางหรือถ้าเรารักษาศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ก็เท่ากับเราฝึกขัดเกลาโทสะไม่ปล่อยให้ความโกรธความหงุดหงิดครอบงำจนไปทำร้ายคนอื่นสัตว์อื่น 3. ศีลไม่สามารถกำจัดโมหะได้อย่างไรก็ตามศีลยังไม่สามารถขัดเกลากิเลสอีกตัวหนึ่งคือโมหะหรือความหลงได้เพราะความหลงเกี่ยวข้องกับความไม่รู้ตามความจริงต้องอาศัยสมาธิและปัญญาในการภาวนาเท่านั้นจึงจะเห็นความจริงและตัดโมหะได้ดังนั้นศีลจึงเป็นเพียงขั้นกลางหรือสะพานที่ช่วยให้จิตใจเราสงบพอสมควรพร้อมต่อการเจริญภาวนาในขั้นสูงต่อไปศีลยังเป็นมนุษยธรรมคือคุณธรรมที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์อื่นและยังเป็นตัวช่วยที่จะให้มนุษย์ที่มีศีลตายแล้วได้กลับมาเกิดในภพมนุษย์อีกง่ายขึ้นเมื่อเกิดแล้วยังได้อัตภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ไม่ค่อยมีโรคภัยเบียดเบียนอีกทั้งมีรูปร่างหน้าตาหล่อสวยดีกว่าคนที่ไม่มีศีลแต่มีศีลอย่างเดียวไม่สามารถทำให้เราพ้นทุกข์ได้ 4. ตัวอย่างร่วมสมัยเพื่อให้เห็นภาพลองดูตัวอย่างในชีวิตประจำวันการไม่โกหกในสังคมยุคปัจจุบันคนเรามักจะพูดเพื่อผลประโยชน์เช่นโฆษณาเกินจริงหรือการโกหกเล็กๆน้อยๆในการทำงานแต่ถ้าเรามีศีลเราจะยึดถือความจริงทำให้คนไว้ใจเราเกิดความสัมพันธ์ที่มั่นคงทั้งในครอบครัวและสังคมการไม่ดื่มสุราในยุคนี้ปัญหาการเมาแล้วขับการทะเลาะวิวาทเพราะแอลกอฮอล์มีให้เห็นบ่อยศีลข้อ 5จึงเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมเหล่านี้การไม่ฆ่าสัตว์แม้แต่การเลี้ยงสัตว์หรือรักธรรมชาติถ้าเรารักษาศีลก็ช่วยสร้างโลกที่สงบขึ้นไม่เบียดเบียนผู้อื่น 5. ศีลเป็นบุญระดับกลางพระพุทธเจ้าตรัสว่าการทำบุญมี3ระดับระดับต้นคือการให้ทานระดับกลางคือการรักษาศีลระดับสูงคือการภาวนาศีลจึงถือว่าเป็นบุญระดับกลางเพราะเป็นการพัฒนาตนเองลึกกว่าการให้ทานไม่ใช่แค่เสียสละสิ่งของภายนอกเท่านั้นแต่เป็นการฝึกฝนตนเองจริงๆการรักษาศีลจึงถือว่าได้บุญมากกว่าการให้ทานเพียงอย่างเดียว 6. ข้อคิดสรุปดังนั้นการรักษาศีลจึงไม่ใช่เรื่องล้าสมัยแต่เป็นเรื่องที่ทันสมัยและจำเป็นอย่างยิ่งต่อการอยู่ร่วมกันในโลกปัจจุบันศีลคือการสร้างสังคมที่สงบสุขและเป็นการขัดเกลากิเลสภายในใจเรา
ถ้าเรารักษาศีลได้อย่างมั่นคง ชีวิตก็จะไม่เดือดร้อน ครอบครัวก็จะอบอุ่น สังคมก็จะสงบสุข และเราก็มีฐานมั่นคงที่จะพัฒนาจิตใจต่อไป ปิดท้าย ขอให้ท่านทั้งหลายหมั่นรักษาศีลให้มั่นคง ศีลจะเป็นเกราะคุ้มกันชีวิต เป็นแสงสว่างนำทางสู่ความดีงาม และจะเป็นพื้นฐานไปสู่การภาวนาและการบรรลุธรรมในขั้นต่อๆไป ขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ สาธุ